ครับก็ทำการแก้ไขในส่วนของลูกปืนล้อนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอาการก็คือมีเสียงดังวิ่งไปก็มีอาการอย่างเงี้ยลูกปืนมีปัญหานะครับอันนี้ก็แข็งอันนี้ก็เสียหลวมครับแล้วก็ยางเสื่อมสภาพก็เรียบร้อยครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างก็สามารถติดต่อที่เด่นมวยไฟได้นะครับทำการทดสอบ1 รอบแล้วนะครับก็ผ่านเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I'll keep on flying. You said I'd fly anyway, but I'll keep on flying. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. But I keep on falling. ครับดีครับวันนี้ลูกค้าเอารถ Honda Civic เมาเช็คช่วงล่างมีอาการมีเสียงวิ่งแล้วดังนะ ดังสะท้านไปหมดเลยนะครับก็วันนี้มาตรวจเช็คที่เด่นมอนิฟายเพื่อทำการตรวจเช็คว่าเป็นยังไงบ้างเบื้องต้นก็ดูแล้วมีเสียงดังที่ล้อครับโอเคครับก็รายชื่อทั้งหมดทันเพราะลูกค้าบอกว่าขับไปแล้วมีอาการเสียงดังลั่นทั้งล้อเลยครับก็ทำการแก้ไขตามหน้างานนะครับให้ดูมีอาการนะฮะแล้วมีตัวนี้โอเคโอเคครับก็ไล่ดูครับแล้วก็ทำการตรวจเช็คตามหน้างานทำการซ่อมได้เลยครับ